เอาสวัสดีครับนี่สร้างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับวันนี้ก็เริ่มใส่ทอร้อยสายเลยครับเพื่อจะเดินมามองน้ำโต๊ะครับมาบังน้ำการน้ำผมเลยครับยึดแคมนะครับมันสองโตแล้วครับน้ำขึ้นเค้กเบิ้งก่อนว่ามันจะยังคือบ่เข้าไปมาให้ลำทีเพิ่นนะครับเดี๋ยวมีปัญหาเอาวันนี้ก็อะไรทางล่างเลยครับอันนี้นี่เดินทอแบบง่ายๆไปเลยครับเอาวันนี้ผมก็จะไล่ยึดแคมทั้งล่างไปครับเบิ้งกันครับผีสีเดินหน้าผีละครับมองกล้องอยู่ผีละอันนี้ใส่แนวดัดนะครับก็อันข้างล่างใส่ของว่าเอาของว่าพืชรวมครับแตกเลยของว่าซีหุ่นมาเอฟซีว่าไปยังว่าใส่ครับว่าใส่
เหรอครับผมว่าได้แล้วใส่ขอตัวข้างนอกนี่ต้องใส่กาวด้วยครับเพราะว่ามันนั่นน้ำดีเขาด้วยครับนี่ตอนนี้ก็เดิมพอลงมาเลยครับพ่อปิดร้านนี่พ่อ นะ พ่อปิดร้าน ผู้ใดปิด ใครก็ได้ใครก็ได้ปิดร้านพ่อก็เบิ่งโทรศัพท์ในเดือนนี้เลยเอาเงินมาปิดอะไรยึดแคมไปควงห้างประมาณเมตรหนึงนะครับเดี๋ยวมันย้อนเมื่อแล้วไปนะคะตูนไปเมื่อแล้วไปอ้าวหัวแม่เล็กคือบ่ดูดสาเลยครับหัวแม่เล็กบ่ดูดทำงานต้องเร็วนะครับรวดเร็วใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากบางคลิปบางโฆษณาให้ผมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับผมก็เดี๋ยวปักเอาไว้ตรงนี้นะครับก็ทำแล้วนะครับผมเฮ็ดงานก่อนนะครับอันนี้ไปแล้วครับ